ดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลค่ะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะคลิปนี้ก็จะแบ่งปันเพื่อนๆสร้างแพทเทิร์นชุดเดรสพื้นฐานการสร้างแพทเทิร์นชุดเดรสเอาไว้สำหรับทำชุดราตรีชุดเดรสรูปทรงแบบต่างๆนะคะให้เพื่อนๆสร้างแบบนี้ขึ้นมาก่อนเลยนะคะให้เพื่อนๆสร้างแบบนี้ขึ้นมาก่อนแล้วเราสามารถนำแพทเทิร์นตัวนี้ไปแปลงทำชุดทรงแบบต่างๆได้เลยไม่ว่าจะเป็นชุดราตรีชุดเดรสที่เข้ารูปแบบพอดีตัวเป๊ะเลยนะคะตัวนี้สัดส่วนที่จะบอกนะคะเดี๋ยวก็จะเขียนไว้ใต้คำอธิบายให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะในส่วนที่เราจะบวกนะคะตัวนี้เป็นชุดเข้ารูปรอบอกนะคะถ้าเราตัวไม่ใหญ่มากรอบอก32 33 34ประมาณเนี้ยก็จะบวกอยู่ที่เดี๋ยวก็จะบอกเพื่อนๆให้บวกสัดส่วนตามหน้าอกของเรานะคะให้บวกสัดส่วนตามหน้าอกของเรารอบอกจะบวกอยู่ที่4 ถึง 6 เซน4 ถึง 6 เซนถึง 8 เซนในกรณีที่ 8 เซนคือคนที่หน้าอกใหญ่38 39เราก็บวกไป8 เซนนะคะแต่ถ้าเราอกเล็กเราก็บวกน้อยก็คือ4 เซนหรือ6 เซนให้เราพิจารณาตัวของเรานะคะว่าเราต้องการพอดีกี่มากน้อยตรงนี้ก็จะบอกให้แบบ2แบบเลยนะคะคือบวกไป4 เซนในกรณีที่เราอกเล็ก4 ถึง 6 ถึง 8 เซนนะคะในส่วนของหน้าอกนะคะในส่วนของเอวก็จะบวกอยู่ที่3 ถึง 4 เซนในส่วนของเอวนะคะต่อมาในส่วนของสะโพกจะบวกอยู่ที่2 ถึง 3 เซนตรงสะโพกจะบวกไม่เยอะนะคะเพราะว่าเป็นชุดเดรสจะไม่ต้องถ้าเราบวกเยอะจะทำให้สะโพกเป็นปีกจะบวกที่2 ถึง 3 เซนแค่นั้นพอในส่วนของรักแร้นะคะในส่วนของรักแร้ถ้าเป็นเสื้อแขนกุดเป็นเสื้อไม่มีแขนเป็นชุดเดรสที่ไม่มีแขนจะบวกรักแร้อยู่ที่3 เซนในกรณีที่เสื้อแขนกุดนะแต่ถ้าเป็นเสื้อเกาะอกเราตรงนี้ไม่ต้องไปบวกเราจะปรับขึ้นโดยอัตโนมัติเป็นเสื้อเกาะอกเป็นชุดเดรสแบบเกาะอกอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปบวกรักแร้หรอกเดี๋ยวเราค่อยปรับขึ้นจากเส้นอกนะคะแต่ถ้าเป็นเสื้อที่มีแขนเป็นเสื้อที่มีแขนรอบรักแร้บวกไป4 เซนนะคะ4 ถึง 5 เซนถึง 6 เซนตามสัดส่วนของเรานะคะอันนี้ก็ไปต่อนะตัวนี้จะใช้รอบอกรอบคอมาตรฐานก็คือ36 หาร 6มาตรฐาน7มาเริ่มเลยค่ะอันดับแรกเลยนะคะนำสะโพกเราบวกหลวมหาร2เลยค่ะได้เท่าไหร่เราจะตีกรอบชุดนะคะวัดจากริมกระดาษของหน้าตัวเราออกไปเท่ากับรอบสะโพกที่เราบวกหลวมหาร2ได้นะคะติ๊กไว้เลยค่ะติ๊กไว้เลยสร้างแบบนี้เรานำไปแปลเป็นชุดเดรสรูปทรงแบบต่างๆได้เลยนะคะตรงนี้สร้างโครงเขาขึ้นมาก่อนบวกตามสัดส่วนที่ก้อยบอกนะคะตีกรอบเสื้อก่อนนี่ค่ะตีขึ้นมาเลยเส้นนี้เราจะเรียกว่าเส้นกลางหลังนะคะเรียบร้อยค่ะวัดจากขวามือเราลงมาเหมือนเดิมนะคะคือ10 เซนมาตรฐานติ๊กเอาไว้แล้วขีดเส้นเราจะได้เส้นคอเส้นนี้เรียกว่าเส้นคอค่ะจากเส้นคอวัดลงมาเท่ากับเส้นยาวหน้าที่เราวัดได้ติ๊กเอาไว้ค่ะจากเส้นคอวัดลงมาเท่ากับเส้นยาวหน้าที่เราวัดได้ติ๊กเอาไว้ค่ะขีดเส้นค่ะจากเส้นนี้เราเรียกว่าเส้นเอวจากเส้นเอววัดลงมา20 เซน20 เซนมาตรฐานทั่วไปเลยนะคะ20 เซนแบ่งครึ่ง10 เซนค่ะจากเส้นเอววัดลงมา20 เซนมาตรฐานติ๊กเอาไว้20 เซนแบ่งครึ่ง10 เซนติ๊กเอาไว้ค่ะมาตรฐานนะเส้น10 เซนที่เราแบ่งครึ่งจาก20 เซนขีดเส้นเชื่อมหากันเราจะเรียกว่าเส้นสะโพกเล็กหรือเส้นสะโพกบนเส้นเดียวกันนะคะจากเส้นเอววัดลงมา20 เซนเราก็ขีดเส้นเชื่อมหากันเราจะเรียกว่าเส้นสะโพกล่างนะคะเราจะเรียกว่าเส้นสะโพกล่างต่อมาในส่วนของเส้นคอจากเส้นเอวแบ่งครึ่งเส้นคอและเส้นเอวแบ่งครึ่งนะคะติ๊กเอาไว้เส้นคอและเส้นเอวแบ่งครึ่งติ๊กเอาไว้ขีดเส้นเชื่อมหากันเลยค่ะเราจะได้เส้นหน้าอกนะจากเส้นหน้าอกและเส้นคอเราก็แบ่งครึ่งนะคะเส้นอกและเส้นคอเราแบ่งครึ่งเลยค่ะขีดเส้นเชื่อมหากันนะคะเราจะได้เส้นบ่าเส้นหลักๆเราได้แล้วนะคะเส้นหลักๆเราได้แล้วจดเอาไว้ค่ะเส้นคอเส้นบ่าเส้นอกเส้นเอวเส้นหน้าท้องเส้นสะโพกตัวนี้ก็ลืมบอกไปว่าเส้นหน้าท้องบวกไป2 เซนนะคะตรงเส้นหน้าท้องบวกไป2 cm นะก็ไม่ได้บอกเดี๋ยวก็จะเขียนมาให้อีกทีหนึ่งนะคะต่อมาในส่วนของกรอบคอสูงวัดขึ้นมา7 เซนค่ะคอสูงวัดจากเส้นคอขึ้นมา7 เซน
7 เซนนะคะ7 cm แนวนอนของคอวัดจากเส้นกลางหน้าออกไป6 เซนครึ่งค่ะ6 เซนครึ่งค่ะตีกรอบคอเลยค่ะเกิดเส้นลักษณะนี้นะคะเรียบร้อยค่ะในส่วนของคอสูง7 เซนจากจุดนี้มาเท่ากับคอสูง7 เซนเราแบ่งครึ่งนะคะคอสูง7 เซนแบ่งครึ่งคือ3 เซนครึ่ง3 เซนครึ่งติ๊กเอาไว้ขีดเส้นค่ะเราจะได้เส้นไหลเส้นคอสูงหาร2เราได้เส้นไหลนะคะไหลหาร2วัดจากกลางหน้าออกไปเท่ากับไหลที่เราหาร2ได้นะคะเท่ากับไหลที่เราหาร2ได้ติ๊กเอาไว้ค่ะติ๊กเอาไว้เราขีดจากเส้นคอสูงหาเส้นไหลนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้เราเช็คเลยว่ากี่เซนตัวนี้13 เซน13 เซนจดตัวเลขเอาไว้เราจดเอาไว้เลยนะคะจดตัวเลขตัวนี้เอาไว้เราจะได้นำไปใช้ด้านหลังจากจุดนี้มาจุดนี้13 เซนเราก็แบ่งครึ่ง6 เซนครึ่งนี่ค่ะติ๊กไว้แบบนี้นะเส้นบ่าหน้าหาร2จดตัวเลขเอาไว้เลยนะคะเส้นบ่าหน้าหาร2จดตัวเลขเอาไว้ก่อนนี่ค่ะจดตัวเลขไว้ก่อนอกห่างหาร2วัดจากกลางหน้าออกไปเท่ากับอกห่างที่เราหาร2นะคะแล้วขีดเส้นขนานลงไปถึงด้านล่างเลยนะคะถ้ากลัวเบี้ยวนะคะถ้ากลัวเบี้ยวเราก็วัดอย่างนี้เลยนี่ค่ะถ้ากลัวเบี้ยวเราวัดแบบนี้เลยนะคะเท่ากับเส้นอกห่างที่เราหาร2แล้วตียาวลงไปถึงด้านล่างในส่วนของปลายเกล็ดนะคะยาวกว่าเส้นสะโพกล่างประมาณ 3-4 เซนติ๊กเอาไว้เลยอกสูงวัดทะแยงจากเส้นคอลงไปเท่ากับเส้นอกสูงที่เราวัดได้นะคะเราวัดอกสูงได้เท่าไหร่แล้วก็วัดทะแยงลงไปเลยค่ะวัดทะแยงลงไปเลยนี่ค่ะติ๊กเอาไว้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะต่อมาในส่วนของสะโพกเราก็แบ่งครึ่งทำชิ้นหน้าและชิ้นหลังเท่ากันแล้วก็แบ่งครึ่งเลยเพราะเราตีกรอบเสื้อเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วก็คือหาร2จากจุดนี้มาจุดนี้แล้วก็แบ่งครึ่งเลยก็คือสะโพกบวกรวมหาร4นั่นแหละค่ะจากจุดนี้มาจุดนี้นะคะแต่ตรงนี้เราจะหารแบ่งแค่ครึ่งกันเพราะเราตีกรอบเอาไว้จะพอดีอัตโนมัตินะคะติ๊กเอาไว้ค่ะในส่วนของรอบอกบวกรวมหาร4ได้เท่าไหร่วัดออกไปจากกลางหน้าเลยนะคะวัดออกไปจากกลางหน้านี่ค่ะติ๊กเอาไว้นะคะติ๊กเอาไว้ชิ้นหลังก็เช่นกันวัดจากกลางหลังออกมาวัดจากเส้นกลางหลังออกมาเท่ากับรอบอกที่เราบวกรวมหาร4นะคะติ๊กเอาไว้เลยค่ะแล้วเราขีดเส้นหาเส้นสะโพกด้านล่างนะคะขีดเส้นหาเส้นสะโพกด้านล่างนี่ค่ะมันจะเกิดเส้นลักษณะนี้ต่อมาในส่วนของชิ้นล่างเราจะต้องการความยาวเท่าไหร่แล้วค่อยต่อกระดาษทีหลังอันนี้เราจะสร้างโครงขึ้นมาก่อนนะคะเราจะสร้างโครงขึ้นมาก่อนในส่วนของเอวนะคะในส่วนของเอวบวกรวมหาร4นะคะบวกรวมหาร4ได้เท่าไหร่วัดออกจากกลางหน้าออกไปก่อนนะคะกลางหน้าออกไปก่อนติ๊กเอาไว้นะคะติ๊กเอาไว้เท่ากับรอบเอวที่เราบวกรวมหาร4นะติ๊กเอาไว้ตรงนี้ชิ้นหลังก็เช่นกันชิ้นหน้าวัดเข้ามาเท่าไหร่ชิ้นหลังก็วัดเข้ามาเท่านั้นติ๊กเอาไว้ต่อมาเราจะมาคำนวณเกล็ดการคำนวณเกล็ดตรงชุดแสกชุดเดรสอย่างเงี้ยจะไม่ทำเกล็ดใหญ่เพราะว่าถ้าเกิดเกล็ดใหญ่เวลาเราขีดเกล็ดลงมาตรงเนี้ยเวลาเราไปเย็บก็จะพองเพราะฉะนั้นก็จะทำเกล็ดอยู่ที่2 เซน2 เซนถึง2 เซนครึ่งก็จะไม่ทำเยอะก็วัดออกมาเลยบวกเกล็ดไป2 เซน2 เซนถึง2 เซนครึ่งในชุดเดรสนะชุดเดรสนะคะเนี่ยก็วัดมาจาก2นี้2 เซนครึ่งส่วนที่เหลือก็จะโค้งเอวข้างเอวนี่จะโค้งเยอะหน่อยไม่ต้องการให้เกล็ดใหญ่ถ้าเกล็ดใหญ่เวลาเราเย็บมันจะเป็นจุกตรงเนี้ยเป็นจีบคือก็ทำเกล็ดอยู่ที่2 เซนครึ่งนะคะแล้วก็จะโค้งเอวเยอะหน่อยในส่วนของชุดเดรสนะในชุดเดรสนะคะตรงนี้ในส่วนของชิ้นหลังในชิ้นหลังเราจะเก็บกลางหลังเข้ามาจากจุดนี้นะคะจะเก็บกลางหลังขึ้นมาเข้ามา 0.5 เก็บเข้ามา 0.5 ตรงกลางหลังเก็บเข้ามา 0.5 เพื่อที่เราจะเก็บช้อนกลางหลังนะคะเก็บเข้ามา 0.5 พอเราช้อนเข้ามา 0.5 เราขยับตรงนี้ออกมาเท่ากับส่วนที่เราเก็บเข้ามานะคะคือ 0.5 เป็นเส้นนี้แทนนะคะเป็นเส้นนี้แทนก็คือจำนวนใหญ่ของเกล็ดตรงจุดนี้เราเก็บตรงนี้มา 0.5 เฉพาะชิ้นหลังนะคะเฉพาะชิ้นหลังเราก็ขยับมา 0.5 เช่นกันต่อมาในส่วนของเกล็ดด้านหน้านะคะด้านหน้าเราจะผักในส่วนของเกล็ดเนี่ยตรงกลางหน้าจะใช้อยู่ที่1 เซนใช้อยู่ที่1 เซนนี่ค่ะประมาณนี้ส่วนที่เหลือเกล็ดเราใหญ่เท่าไหร่จะผักมาด้านข้างของตะเข็บข้างรวมกันก็คือ2 เซนครึ่งอยู่แล้วนี่ค่ะเกล็ดด้านหน้าจะไม่เหมือนกับด้านหลังนะคะส่วนด้านกลางหน้าเราจะผักมา1 เซนขีดเส้นโยงลงไปหาเส้น
ปลายเกล็ดแบบลักษณะนี้เห็นไหมคะด้านหน้าเขาจะไม่เหมือนด้านหลังนะไม่เหมือนในส่วนของเกล็ดนะคะต่อมาในส่วนของเกล็ดด้านหลังจากจุดนี้มาหาจุดที่เราเก็บเข้ามาแล้วครึ่งเซนเราจะแบ่งครึ่งจากจุดนี้มาจุดนี้เราจะหาร2นะคะตรงที่เราบวกเกล็ดแล้วเรียบร้อยนี่ค่ะเราก็ตียาวลงไปตีเป็นเส้นฉากลงไปปลายเกล็ดด้านหลังยาวจากเส้นสะโพกเล็กลงไปประมาณ 3-4 เซนติ๊กเอาไว้ในส่วนของเกล็ดจากจุดนี้จำนวนนี้คือใหญ่2 เซนครึ่งเราจะแบ่งด้านหลังนี้เราจะแบ่งให้เท่าๆกันนะคะจะแบ่งให้เท่าๆกัน2 เซนครึ่งเราจะแบ่งให้เท่าๆกันนี่ค่ะแล้วก็ตียาวลงไปถึงเส้นปลายเกล็ดที่เรากำหนดเมื่อกี้นะคะให้เกิดเส้นลักษณะนี้ในส่วนของด้านล่างเสร็จแล้วนะคะต่อมาเราจะมาหาตรงส่วนของยาวหลังของชิ้นหลังนะคะให้วัดนำเลข1วางตรงเส้นเอวนะคะนำเลข1วางตรงเส้นเอวขึ้นมาเท่ากับยาวหลังที่เราวัดได้ตัวนี้ยาวหลัง39 เซน39 เซนติ๊กเอาไว้ก็ติ๊กเอาไว้นะคะ39 เซนแล้วเราวัดจากเส้นคอขึ้นมาว่าจากเส้นยาวหลังของเรามันกี่เซนตัวนี้ได้6 เซนได้6 เซนมันยาวไปก็ปรับลงมานะคะก็จะปรับลงมาใช้อยู่ที่5 เซนมาตรฐานนี่ค่ะก็จะปรับลงมาใช้5 เซนเพราะว่ายาวหลังยาวไปนะคะปรับมาใช้5 เซนแต่ถ้าของเพื่อนๆวัดจากเส้นคอขึ้นมาเท่ากับยาวหลังที่เราวัดได้ไม่ถึง5 เซนเราใช้ยาวหลังของเราเลยนะคะแต่ถ้าเราวัดขึ้นมาเกิน5 เซนเราปรับมาใช้5 เซนมาตรฐานนะคะอันนี้ก้อยไปต่อนะก้อยไปต่อนะแล้วตีเส้นฉากตีแนวนอนมาแบบนี้แนวนอนของคอหลังวัดจากเส้นกลางหลังมา7 เซนนะคะ7 เซนจุดเอาไว้แล้วตีเส้นจุดเอาไว้แล้วตีเส้นแนวสูงของคอหลัง2 เซนค่ะ2 เซนติ๊กเอาไว้นี่ค่ะแล้ววัดจากคอสูงมาหาเส้นคอว่ากี่เซนตัวนี้7 เซนนะคะ7 เซนเราจะแบ่งครึ่งก็คือ3 เซนครึ่ง3 เซนครึ่งนี่ค่ะจดตัวเลขเอาไว้เราจะนำมาหาไหล่หลังนะคะตรงจุดนี้นะต่อมาบ่าหลังเราหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกมาเลยค่ะหาร2นี่ค่ะติ๊กเอาไว้แล้ววัดขึ้นมา7 เซนวัดจากเส้นบ่าขึ้นมา7 เซนเป็นกฎบังคับนะคะติ๊กเอาไว้จากจุดนี้นำส่วนที่เราหาร2คือตรงนี้คือวัดจากจุดนี้มา7 เซนถูกต้องไหมคะเราได้7 เซนแล้วก็แบ่งครึ่งก็คือ3 เซนครึ่งนำ3 เซนครึ่งมาบวกต่อจากตรงนี้ขึ้นไปนะคะ3 เซนครึ่งติ๊กเอาไว้เราขีดเส้นเราจะได้เส้นไหลหลังเส้นนี้เรียกว่าเส้นไหลหลังนะคะเส้นนี้เรียกว่าเส้นไหลหลังต่อมาในส่วนตัวเลขที่เราจดเอาไว้ก็คือเลข13เราจะนำเลข13ไหลตรงเนี้ยเลข1วางตรงเส้นคอหลังนะคะตรงเส้นคอสูงด้านหลังเลข13เราจะต้องตกตรงเส้นไหลหลังของเพื่อนๆเลขของเพื่อนๆ14 เซน15 เซนอะไรก็แล้วแต่นำตัวเลขใช้ตัวเลขของเรานะคะอันนี้จะเป็นตัวเลขของก้อยนะแล้วก็ขีดเลยนี่ค่ะเลข13 เซนเราตกตรงเส้นไหลพอดีแล้วเราก็แบ่งจากจุดนี้มาแบ่งครึ่ง13 เซนแบ่งครึ่งก็คือ6 เซนครึ่ง13 เซนแบ่งครึ่ง6 เซนครึ่งติ๊กเอาไว้เป็นเส้นกลางไหลขีดหาเส้นเอวขีดหาเส้นเกล็ดตรงด้านหลังกลางหลังของเส้นเกล็ดนี้เลยนะคะใช้ไม้บรรทัดวางนี่ค่ะใช้ไม้บรรทัดวางจุดตัดเกล็ดคือเส้นหน้าอกนะคะจุดตัดเกล็ดตรงเส้นหน้าอกนะคะตรงจุดนี้อ่ะมันทำได้หลายแบบเวลาเราทำชุดพวกชุดเข้ารูปหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเราอยากให้เข้ารูปพอดีเลยมันจะต้องมีเกล็ดตรงนี้บางทีที่ก้อยทำอ่ะเอาจริงๆเลยนะก้อยแทบจะไม่ทำเกล็ดด้วยซ้ำชุดราตรีก้อยแทบจะไม่ทำเกล็ดตรงนี้ด้วยซ้ำก้อยสร้างไปเลยเพราะว่าเราไม่ได้บวกรักแร้เยอะเราไม่ได้บวกรักแร้เยอะส่วนตัวก้อยเลยนะที่ก้อยตัดให้ลูกค้าก้อยแทบจะไม่ทำเกล็ดตรงนี้ด้วยซ้ำพวกชุดเดรสนะอันนี้ก็จะไม่ทำเกล็ดนะคะก็ใช้ตรงนี้เลยพอเราได้สัดส่วนตรงนี้เสร็จแล้วนะคะตรงเส้นบ่าเราจุดเอาไว้เข้มๆเดี๋ยวเราค่อยโค้งรักแร้นะคะเดี๋ยวเราค่อยโค้งรักแร้ตรงเส้นบ่าต่อมาเราจะทำเกล็ดของชิ้นหน้าจุดอกห่างที่เราวัดเอาไว้เส้นที่เราแบ่งครึ่งตีเส้นเราวัดไว้เลยนะคะเพื่อนขาจากจุดนี้มาจุดนี้กี่เซนตรงนี้13 เซนจดตัวเลขเอาไว้แล้วก็บ่าหน้าเราหาร2แล้วจดตัวเลขเอาไว้นะคะจดตัวเลขเอาไว้แล้วขีดเส้นจากเส้นไหลที่เราแบ่งครึ่งหาเส้นสูงนี่ค่ะตีแบบนี้นะนี่ค่ะพับเกล็ดนะคะเพื่อนขาพับเกล็ดแบบนี้เห็นไหมนี่ค่ะถึงเส้นอกเนาะกด
เข้าลงไปให้ตกเส้นแบบนี้ถูกต้องไหมให้เส้นไหลเข้าตรงกันกับเส้นคอตรงนี้เห็นไหมที่เราแบ่งครึ่งนี่ค่ะนี่เลยแล้วเราวางจากเส้นคอตรงนี้ที่เราวัด13 เซนจากจุดนี้มาถึงจุดนี้จะต้องได้13 เซนของเพื่อนๆตัวเลขของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็คือได้จำนวนของตัวเลขของเพื่อนๆนะคะเวลาหาเกรดตรงเนี้ยนะนี่ค่ะวางเลยให้เขาตกเส้นนี้นะพอนี้พอดีทำให้ได้นะเพื่อนค่ะเราจะได้ทรงเสื้อที่สวยทรงชุดเดทที่สวยนะทรงเต้าเขาจะสวยนี่ค่ะเลื่อนหาเลยนี่เลยนี่ค่ะแล้วเรามาร์กแบบนี้ในส่วนของเส้นบ่าหน้าที่เราหาร2แล้วเราจดตัวเลขเอาไว้นะแล้วก็วัดจากนี่ค่ะแล้วก็วัดออกไปคร่าวๆนี่ค่ะที่เอาไว้ก่อนเบาๆเราโยงเส้นเลยนี่ค่ะเข้มๆเลยนะคะเพื่อนๆขาเกล็ดตรงเนี้ยมันจะใหญ่ตามหน้าอกนะเกล็ดจะใหญ่ตามหน้าอกของเรานี่ค่ะพอเกิดเส้นลักษณะนี้แล้วนะคะก็ขออนุญาตหมุนกระดาษนะนี่ค่ะเราจะมาโค้งเกล็ดเส้นนี้หาเส้นนี้ใช้ส่วนนี้วางให้ระนาบนะคะให้ระนาบนะคะให้เข้าเป็นเส้นตรงเห็นไหมให้เข้าบาลานซ์กันจากจุดนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะเพื่อนค่ะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี่ค่ะให้เขาตรงกันตั้งแต่เส้นนี้ลงมาเลยนี่ค่ะหาเส้นเอวที่เราจุดเอาไว้ที่ก้อยบอกว่าจากจุดนี้วัดมา1 เซนส่วนที่เหลือจะเป็นด้านข้างของเกล็ดนะคะด้านชิ้นด้านหน้าเป็นลักษณะนี้ต่อมาในส่วนของเส้นใต้อกวัดจากจุดอกสูงเราลงมาประมาณ8 เซนถ้าอกใหญ่ก็จะประมาณ10 เซนนะคะตรงนี้ก็จะใช้อยู่ที่8 เซนเพราะว่าลูกค้าอกไม่ใหญ่นะนี่ค่ะก็คือเส้นใต้อกแล้วก็ขีดขนานเอาไว้แบบนี้ต่อมาเราจะมาช้อนอกตรงนี้นะคะใช้ตรงนี้ก็ได้ที่เหมาะมือเราหรือตรงนี้ก็ได้แล้วแต่เรานะคะคือการโค้งเนี่ยมันแล้วแต่เรามันขึ้นอยู่กับมือของเราที่เราจะพลิกแพลงของเขานะคะอย่างแบบนี้ก็ได้โค้งลงมานี่ค่ะแล้วแต่หรือมุมนี้ก็ได้แล้วแต่ก็ชอบใช้มุมนี้นะคือหักไม่เยอะทุกส่วนของไม้บรรทัดเราจะมีประโยชน์นะคะจะมีประโยชน์นี่ค่ะค่อยๆโค้งหาจุดเส้นใต้อกที่เราวัดลงมา8 ถึง 10 เซนแล้วแต่เรานี่ค่ะเราจะช้อนอกนี่ค่ะเห็นไหมคะแล้วเราก็ใช้ส่วนนี้ต่อบาลานซ์เข้าไปต่อมาพอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของสัดส่วนตรงนี้ตรงเส้นบ่านะคะโค้งรักแร้ในส่วนของรักแร้ที่เป็นชุดแขนกุดเราก็บวกไปที่3 เซนแล้วก็โค้งเลยนะคะเราก็โค้งเลยแต่ตัวนี้ก็จะทำเป็นมีแขนนะมีแขนรักแร้ตัวนี้จะอยู่ที่42 เซนนะคะก็โค้งเลยก็จะวัดลงมาจากเส้นอกลงมาประมาณนิดๆหน่อยๆเผื่อเอาไว้ก่อนประมาณ42 เซนแต่ที่แน่ๆนะรักแร้เราจะต้องเก็บอยู่แล้วนะคะเพื่อนขาตรงรักแร้ตรงนี้เราจะเก็บไป 0.75 นะคะเก็บเข้าไปตรงนี้เราจะเก็บอยู่แล้วนะคะต้องเก็บนะวัดลงมาจากเส้นอกประมาณ1 เซนก็กะเอาไว้ก่อนเดี๋ยวก้อยขออนุญาตตัดกระดาษออกไปก่อนนะคะเพราะว่าชุดเขายาวกระดาษเขาเยอะตัดเส้นกลางนะคะตรงเส้นที่เราหักอย่าไม่ต้องไปตัดออกนะคะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราเก็บเข้ามาเท่าไหร่นะคะไม่ต้องไปตัดเขาออกตามเส้นที่เราเก็บเข้ามา 0.5 นะเราเก็บไว้ดูเราจะได้รู้ว่าเราเก็บกลางหลังเข้าไปเท่าไหร่นี่ค่ะขออนุญาตหมุนกระดาษค่ะเราก็ใช้ไม้บรรทัดยูเคิร์ฟเราโค้งไว้ก่อนเบาๆโค้งไว้ก่อนเบาๆนะคะเราโค้งหาก่อนแล้วเราเช็ครักแร้เลยว่าได้จำนวนเท่ากับรักแร้ที่เราเป็นเสื้อแขนกุดหรือเสื้อมีแขนหรือเปล่าที่เรากำหนดของเรานะคะอันนี้ก็บอกเป็น2 แบบเลยนะคะทั้งแบบแขนกุดแล้วก็แบบมีแขนนะสัดส่วนที่บวกก็บอกไปแล้วนะก็เขียนเอาไว้แล้วนะนี่ค่ะโค้งไว้ก่อนเบาๆในส่วนนี้อันนี้ก็จะโค้งไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนี่ค่ะนี่ค่ะเราโค้งไว้ก่อนตัวนี้42 เซนตัวนี้ของก้อยเป็นเสื้อมีแขนนะ42 เซนอันนี้ได้ไป42 เซนครึ่งก้อยปัดผ่านนะก้อยปัดผ่านเดี๋ยวก็จะเก็บตรงนี้ไป
อันนี้ของก้อยได้นะคะตรงรักแร้เก็บอยู่ที่ 0.75 นะคะเป็นเสื้อมีแขนนะคะเป็นเสื้อมีแขนตัวนี้แต่ถ้าไม่มีแขนแล้วก็ค่อยเก็บทีหลังก็คือ1เซนประมาณ1เซนถ้าเป็นเสื้อแขนกุดนะคะถ้าเป็นเสื้อแขนกุดนะขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะแล้วก็โค้งเลยนี่ค่ะหาเส้นนี้นะในส่วนของชิ้นหลังคือส่วนที่เราวัดออกมาเราเก็บด้านหลัง 0.5 ถูกต้องไหมคะแล้วก็ขยับออกมาตรงนี้มา 0.5 แล้วก็โค้งเส้นนี้เลยนะคะนี่ค่ะโค้งให้เขาอรชรอ้อนแอนนี่ค่ะเทคนิคการทำชุดเดรสให้สวยนะเราจะขีดให้เขาหักนี่ค่ะตวัดนี่ค่ะตวัดให้สะโพกเขาโค้งสวยๆนะคะให้สะโพกในส่วนของเส้นสะโพกเล็กระบวกไป2เซนแล้วก็เช็คเลยนะคะระบวกไป2เซนแล้วก็เช็คเลยนะคะเส้นสะโพกเล็กนี่ค่ะบวก2เซนนี่ค่ะประมาณนี้แล้วก็โค้งเลยแล้วเราก็เช็คเลยสัดส่วนของเราต่างๆอันนี้จะเป็นรอบเอวที่เราบวกรวมแล้วเรียบร้อยเราจะเช็คเลยนะเช็คจากเส้นเอวที่เราเก็บเข้ามาหาเส้นเอวหาเกล็ดตรงนี้เราเว้นวรรคเกล็ดเอาไว้แล้วก็ต่อตรงนี้นี่ค่ะแล้วก็เว้นเอาไว้แล้วก็มาเริ่มต่อจากจุดนี้มาหาเส้นเกล็ดด้านหน้าแล้วก็เว้นวรรคเอาไว้จุดนี้เราก็เว้นวรรคเอาไว้ตรงนี้เอว28บวกรวมเรียบร้อยนะของก้อยไม่ขาดไม่เกินนะของก้อยอยู่ที่28นิ้วกับ1กระเบียดไม่เป็นไรก็ปัดผ่านแค่ขีดเดียวเองก็ปัดผ่านแล้วก็เราก็เช็คตรงเส้นสะโพกนะไม่หายอยู่แล้วเพราะว่าเราตีกรอบนี่ค่ะสะโพกของเรามันพอดีอยู่แล้วมันไม่หายทีนี้ในส่วนของสะโพกเล็กมันจะหายไปหรือจะเกินไปมันก็ขึ้นอยู่ตรงเกล็ดตรงนี้ถูกต้องไหมคะเรากินเกล็ดเข้าไปตรงนี้เข้ามาประมาณอันนี้ประมาณครึ่งเซนตัวนี้ก็ประมาณนี้ตรงส่วนนี้นับสะโพกเราอยู่ประมาณนี้เส้นหน้าท้องเราอยู่ประมาณนี้เห็นไหมคะเส้นที่เราขีดเนี่ยมันจะห่างออกไปตรงส่วนนี้เขาจะบาลานซ์กันพอดีเขาจะรับกันพอดีเราก็เช็คหน่อยอย่าให้เขาหายหรือว่าเขาเกินมันไม่เป็นไรแต่ถ้าเขาหายชุดเรามันจะฟิตนะคะเกินไม่เป็นไรแต่ถ้าเขาหายไปชุดเรามันจะฟิตนี่ค่ะอันนี้ของก้อยเกินไปเกินอยู่ที่ประมาณครึ่งเซนก็ปัดผ่านนะคะอะไรก็แล้วแต่อย่าให้เขาขาดนะคะให้เขาเกินไปไม่เป็นไรนะคะในส่วนที่เราโค้งเสร็จแล้วเรียบร้อยทรงตรงเนี้ยตรงเอวเราจะต้องเกาให้เขาเป็นเส้นโค้งนะคะนี่ค่ะตรงเส้นเอวตรงนี้เห็นไหมคะเราเกาให้เขาเป็นเส้นโค้งนี่ค่ะอย่าให้เขาหักไม่ทำแบบนี้นะคะไม่โค้งจากเอวมาตรงนี้เราหยุดไว้ตรงนี้แล้วก็มาโค้งแบบนี้ยังไม่เอานะเพราะว่าเส้นเอวเขาโค้งเขาจะต้องให้เขาโค้งสวยให้เป็นเลขสระอิค่ะตรงส่วนของเอวเนี่ยให้เป็นเลขสระอิสังเกตเลขสระอิคว่ำลงไหมคะเนี่ยตรงข้างเอวนะเนี่ยค่ะแล้วก็ตวัดเข้าหน่อยตรงด้านหน้าเขาหักเราก็ตวัดเข้านิดนึงนี่ค่ะใช้มือเรานี่ค่ะผลักไม้บรรทัดโค้งไปนี่ค่ะให้เขาโค้งอรชรอ้อนแอนนะคะในส่วนที่พอเราโค้งเอวเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะไปทำคอแขนอะไรก็แล้วแต่คอกว้างเราก็เก็บคออันนี้เป็นพื้นฐานการสร้างชุดแบบพอดีตัวพอเราสร้างแขนวาดวงแขนที่เราต้องการเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราเช็คเลยอันนี้เราจะเช็คก่อนว่าไหล่มันเราต้องปรับไหมจำเป็นต้องปรับไหล่ไหมนี่ก็เช็คเลยนะจากจุดนี้เส้นที่เราโค้งแล้วเรียบร้อยจากจุดนี้ถูกต้องไหมคะที่เราโค้งวัดเส้นตรงขึ้นมาหาเส้นไหล่ตรงจุดนี้นี่ค่ะเราเช็คก่อนด้านหน้าเราจะต้องปรับไหล่นะคะถ้าไหล่หลังกับไหล่หน้าพอดีเราจะทุกอย่างเราจะทำให้ไหล่หน้าต่ำกว่าไหล่หลัง1เซนนะคะนี่ค่ะเราก็เก็บไปเลยแต่ถ้าสร้างเกล็ดแบบนี้นะคะไหล่หน้าจะต่ำกว่าไหล่หลังอัตโนมัติอยู่แล้วอันนี้ไหล่หน้าก็เก็บไว้ก่อนพับไปนะคะถ้าสร้างเกล็ดแบบนี้ไม่ต้องปรับไหล่จากจุดนี้อันนี้ก็จะทำให้ดูคร่าวๆนะจากจุดนี้มาหาเส้นอกที่เราโค้งตัวนี้6เซนครึ่ง6นิ้วครึ่งค่ะเดี๋ยวก็จะคำนวณเป็นหลักนิ้วให้เพื่อนๆดูอันนี้ของก้อย6นิ้วครึ่งนี่ค่ะจากจุดนี้ลงมาหาเส้นอกที่เราโค้ง6นิ้วครึ่งที่เราต้องพับเก็บก่อนนะคะพับเก็บเข้าไป6นิ้วครึ่งทีนี้ชิ้นหลังจากจุดนี้มาชิ้นหลังจากจุดนี้มา7นิ้วก็คือชิ้นหลังยาวกว่าชิ้นหน้า1เซนไหล่หลังจะสูงกว่าไหล่หน้า1เซนก็คือไม่ต้องปรับอันนี้ปัดผ่านได้เลยนะคะอันนี้ผ่านไปเลยนะคะได้
อยู่ที่ประมาณ1 เซนนะคะหรือครึ่งนิ้วอันนี้ผ่านได้เลยพื้นฐานการสร้างชุดเดรสนะคะทำแบบนี้เลยนะไม่ว่าจะเป็นเสื้อมีแขนหรือไม่มีแขนถ้าไม่มีแขนก็แค่เราก็บวกรักแร้อยู่ที่3 เซนแต่ถ้ามีแขนเราก็บวก4 เซน5 เซน6 เซนก็แล้วแต่สัดส่วนของเราพอเราทำโครงตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราต้องการชุดยาวเท่าไหร่เราวัดเลยจากเอวหรือว่าจากข้างคอของเราต่อกระดาษลงไปเพื่อที่จะไปทำชุดแสกทรงนี้กระโปรงชุดนี้เป็นทรงตรงนะคะเราขีดตรงลงไปแล้วเราค่อยไปแปลงเป็นทรง A ทรงสอบเราค่อยนำกระดาษพื้นนำโครงเสื้อชุดนี้ไปแปลงเป็นชุดรูปทรงแบบต่างๆที่เราต้องการเสร็จแล้วนะคะโครงเสื้อชุดเดรสเข้ารูปพอดีตัวสร้างแบบนี้ขึ้นมาก่อนเราจะนำไปแปลงรูปทรงชุดเสื้อทรงต่างๆได้เลยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะไปแปลงชุดให้เพื่อนๆดูนะคะนำกระดาษผืนนี้นำแพทเทิร์นตัวนี้ไปแปลงชุดให้เพื่อนๆดูอย่าลืมกดติดตามนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ไว้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ